สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตักจะมารีวิวนิยายวายเรื่องวันดีวิทยานะคะของนักเขียนณัฐกรต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตักอ่านนิยายเรื่องนี้ตอนหลักจบไปนานมากแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสนะคะได้อ่านตอนพิเศษนะก็เลยอยากที่จะหยิบนิยายเรื่องนี้นะคะขึ้นมาทำรีวิวนะคะให้ทุกคนได้ไปลองอ่านกันเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวความรักนะคะระหว่างคุณหมอนะคะกับนักมวยมืออาชีพเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าวันดีนะคะมีอาชีพเป็นคุณหมอวันดีเนี่ยคือตกหลุมรักรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะชื่อว่าพี่เต๋อมาเป็นเวลา8 ปีแล้วนะคะวันหนึ่งนะคะวันดีก็ตัดสินใจนะไปสารภาพรักกับพี่เต๋อแต่กลับถูกปฏิเสธมานะคะด้วยเหตุผลที่ว่าวันดีนะคะเป็นคนดีเกินไปนายเอกนะคะคือไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะคือแบบไม่จีบคนมั่วซั่วนะคะเพราะว่าต้องการเป็นคนดีนะคะนายเอกคือเคยได้ยินมาว่าพี่เต๋อชอบคนดีดังนั้นเนี่ยนายเอกก็เลยพยายามทำตัวเป็นคนดีมาตั้งแต่นั้นพอโดนปฏิเสธนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าดีเกินไปนะคะนายเอกก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เป็นคนดีอีกแล้วตกเย็นวันนั้นนะคะหลังจากโดนปฏิเสธนายเอกก็คือไปดื่มเหล้าเมาเมาอ้วกแตกพอตกดึกนะคะกลางคืนก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็คือไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเข้านะคะซึ่งมีลักษณะแบบดุแบบดิบแบบเถื่อนนะคะเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับพี่เต๋อนายเอกนะคะก็อยากที่จะแบบมีเซ็กครั้งแรกนะคะกับแบบผู้ชายคนนี้นะนายเอกก็เลยเข้าไปหาผู้ชายคนนี้แล้วก็บอกว่าฝากซื้อถุงยางอนามัยหน่อยหลังจากนั้นนะคะคุณหมอวันดีก็เข้าไปแบบเกาะแข้งเกาะขาผู้ชายคนนั้นนะคะจนเขานะคะต้องพาคุณหมอวันดีนะคะกลับไปส่งที่คอนโดของคุณหมอวันดีพอถึงห้องนะคะนายเอกก็คือยั่วมากและผู้ชายคนนั้นก็คิดว่านายเอกเนี่ยน่าจะอยากมี NC กับตัวเองนะคะและทั้งคู่ก็เลยมีแบบ NC แซบๆกันในคืนนั้นนะคะและแน่นอนนะคะว่าผู้ชายคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะซึ่งชื่อว่ายอยักษ์มีอาชีพเป็นนักมวยหลังจากที่จบ NC ไปนะคะพระเอกก็คือแอบไปเห็นนามบัตรของนายเอกนะคะก็เลยทำให้รู้ว่านายเอกเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเช้าวันถัดมานะคะพระเอกเริ่มกังวลว่านะคะวันดีเนี่ยจะคิดไปว่าเมื่อคืนเขาไปข่มขืนนายเอกหรือเปล่านะคะเพราะว่านายเอกก็คือแบบเมาดังนั้นนะคะวันรุ่งขึ้นเนี่ยยอยักษ์ก็เลยเอาดอกไม้นะคะไปหาคุณหมอวันดีที่โรงพยาบาลนะคะแล้วเข้าไปขอโทษนายเอกพอได้เห็นหน้าพระเอกครั้งแรกจังๆคือแบบติดใจชอบพระเอกเพราะแบบหน้าตาดีนะคะแล้วก็แบบหุ่นแซ่บเมื่อคืนก็คือ NC แบบดีมากนะคะนอกจากนั้นเนี่ยพระเอกยังเอาดอกไม้มาขอโทษอีกนายเอกนะคะคือไม่รอช้านะคะก็คือเข้าไปหาพระเอกแล้วก็ยื่นนามบัตรของตัวเองไปให้นะคะแล้วก็บอกพระเอกแนวว่าแบบให้มากินข้าวกับเขานะคะให้แบบมาเจอกันแล้วเขาแบบจะให้เงินพระเอกนะคะก็คืออารมณ์ว่าคุณหมอนะคะพยายามที่จะแบบออฟเฟอร์นะคะอยากให้ยอยักษ์เนี่ยมาเป็นเด็กในอุปถัมภ์ของตัวเองซึ่งพระเอกนะคะก็คือแบบงงนะคะไม่เข้าใจว่านายเอกต้องการสื่ออะไรนายเอกคือติดใจพระเอกมากนะคะทำ Google Search นะทำให้รู้ว่ายอยักษ์นะคะเป็นนักมวยนะนายเอกก็เลยนะคะตัดสินใจนะคะไปที่ค่ายมวยที่ยอยักษ์อยู่นะคะแล้วก็ลงคอร์สเรียนชกมวยนะคะทั้งหมด6 คอร์สกับยอยักษ์นะคะเพราะว่านายเอกก็คืออยากจะเข้าหาพระเอกตกเย็นวันนั้นนะคะนายเอกตัดสินใจถามพระเอกไปว่าพระเอกเนี่ยมีแฟนหรือยังนะคะซึ่งคำตอบก็คือยังไม่มีแฟนนายเอกก็เลยเข้าไปรุกพระเอกนะคะคืออยากจะมี NC กับยอยักษ์แต่นะคะนายเอกกลับถูกปฏิเสธนะแล้วพระเอกก็บอกว่าเขานะคะจะมีความสัมพันธ์ทางกายนะกับคนที่เขาชอบเท่านั้นนายเอกได้ฟังนะคะก็คือเข้าใจแล้วก็ขอโทษพระเอกนะคะแต่หลังจากนั้นนายเอกก็คือแบบซึมรู้สึกว่าคือไม่มีใครต้องการนะคะคือพี่เต๋อก็ปฏิเสธตัวเองนะคะแล้วยอยักษ์นะคะก็มาปฏิเสธตัวเองอีกตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอกนะคะคือยอยักษ์จริงๆมีคนที่แอบชอบอยู่แล้วนะคะชื่อว่าแต้มรักวันถัดมาเนี่ยยักษ์ก็คือเตรียมแหวนนะคะรวมถึงดอกไม้ไปขอแต้มรักเป็นแฟนแต่พอไปขอเป็นแฟนนะคะก็คือโดนปฏิเสธมาเหมือนกัน
หลังจากนั้นนะคะยอยักษ์ก็คือแบบซึมนะคะเป๋ไปหลายวันเหมือนกันวันอาทิตย์ถัดมานะคะคือวันที่ยักษ์ต้องไปสอนพี่ดีนะคะเรื่องต่อยมวยพอเจอหน้าวันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะยักษ์ก็เลยเข้าไปถามพี่ดีว่าพี่ดีนะคะอยากจะมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาอยู่หรือเปล่านะคะแน่นอนว่าคุณหมอวันดีก็คือตอบตกลงนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็แบบมีแบบ NC แบบเพจมากทั้งคู่นะคะตัดสินใจนะคะมีความสัมพันธ์ที่แบบไม่ผูกมัดนะคะถ้าใครนะคะอยากที่จะจบความสัมพันธ์นี้นะคะก็แค่บอกอีกคนนึงเท่านั้นถึงแม้ว่านะคะทั้งคู่จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะของ friend with benefit นะคะแต่การกระทำของพระเอกก็คือแบบตรงกันข้ามนะคะพระเอกก็คือแบบดูแลนายเอกดีมากนะคะเอะอะเข้าไปกอดนะคะเอะอะเข้าไปจูบนะคะคือพี่ชายพระเอกนะคะมองปั๊บเดียวอะคือรู้เลยว่าแบบยอยักษ์นะคะแบบตกหลุมรักคุณหมอวันดีเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าตัวพระเอกอะก็คือยังไม่รู้นะคะแล้วก็คือแบบปากแข็งวันหนึ่งนะคะนายเอกก็คือต้องมีไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะแล้วนายเอกก็คืออยากจะควงพระเอกไปงานเลี้ยงรุ่นนะอยากจะไปหลอกเพื่อนๆว่าเอ้ยเนี่ยเป็นแฟนเด็กของตัวเองนะคะแต่ในวันเดียวกันนะคะแต้มรักก็คือโทรมาอยากที่จะเจอพระเอกเหมือนกันดังนั้นนะคะพระเอกก็เลยไปหาแต้มรักนะคะแต่พอได้เจอแต้มรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยอยักษ์ก็เลยรู้นะคะใจตัวเองว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับแต้มรักอีกแล้วในขณะที่เขาคุยอยู่กับแต้มรักเนี่ยคนเดียวที่เขาคิดถึงนะคะก็คือคุณหมอวันดีดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เจอแต้มรักเสร็จนะคะคือพระเอกก็คือรีบไปเจอนายเอกที่งานเลี้ยงรุ่นเลยพอพระเอกได้ข่าวมาว่าพี่เต๋อนะคะคนที่นายเอกเคยแอบชอบก็คือไปงานเลี้ยงรุ่นนี้เหมือนกันพอพระเอกนะคะได้เจอพี่เต๋อที่งานนะก็เห็นว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นคนแบบเรียบร้อยนะคะเป็นคนแบบเนียบนะคะแล้วก็คิดไปว่าอ๋อคือคุณหมอวันดีชอบคนที่มีลักษณะแบบนี้ดังนั้นนะคะหลังจากวันที่ไปเจอพี่เต๋อนะคะคือยอยักษ์ก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองนะคะทำตัวเป็นแบบคือเป็นแบบเรียบร้อยเป็นคนเนี้ยเป็นคนสุภาพทนุถนอมนายเอกสุดๆนะคะซึ่งเป็นอะไรที่นายเอกคือแบบไม่ชอบเลยแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะของยอยักษ์คือทำให้ตัวเองอึดอัดนะคะพระเอกก็คือดูซึมๆนายเอกเห็นพระเอกซึมๆนะคะก็เป็นห่วงดังนั้นนายเอกก็เลยคิดแผนนะคะที่จะเอาใจยอยักษ์นะคะทำให้ยอยักษ์เนี่ยกลับมาอารมณ์ดีดังนั้นนะคะวันหนึ่งนายเอกก็คือชวนยอยักษ์มาที่ห้องนะคะทำอาหารให้กินหลังจากนั้นนะคะนายเอกก็คือชวนยอยักษ์นะคะแบบมี NC ด้วยกันแต่นะคะยอยักษ์ก็แบบกับปฏิเสธคุณหมอวันดีนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าคือไม่อยากทำให้คุณหมอวันดีแบบเจ็บตัวคือแต่นายเอกนะคะหลังจากโดนปฏิเสธก็คือแบบรู้สึกเสียหน้านะคะแล้วก็คือรู้สึกเสียใจรู้สึกเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยสงสัยจะยังรักคนที่ชื่อแต้มรักอยู่นะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ไปเจอแต้มรักมาพระเอกก็คือมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะคะดังนั้นนะคะหลังจากที่โดนปฏิเสธจากพระเอกนะคะนายเอกก็คือไล่พระเอกกลับบ้านรวมทั้งนะคะนายเอกก็คือแบบโกรธมากนะก็เลยเขียนแมสเสจไปบอกยอยักษ์ว่าเกลียดพระเอกมากนะคะแล้วก็แบบชาตินี้ไม่อยากจะเจอกันอีกเลยพระเอกได้รับแบบแมสเสจจากแบบนายเอกก็คือแบบเสียใจมากนะคะไม่คิดว่านายเอกจะเกลียดตัวเองพระเอกนะคะพยายามแบบติดต่อนายเอกกลับไปนะคะแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากนายเอกบล็อกไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว1 เดือนผ่านไปนะคะพระเอกก็คือต้องไปชกมวยนะแล้วแน่นอนว่าในรายการแข่งขันอันนั้นนะคะซึ่งเป็นรายการแรกพระเอกก็คือแบบแพ้น็อกตั้งแต่แบบยกที่1นะคะพระเอกนะคะเห็นหน้าคู่ต่อสู้เป็นคุณหมอวันดีก็คือไม่กล้าชกนะคะก็เลยแพ้น็อกไปหลังจากโดนน็อกไปเรียบร้อยเนี่ยพี่ชายพระเอกทนไม่ได้ก็เลยไปหาคุณหมอวันดีนะคะแล้วก็ไปบอกคุณหมอวันดีว่ายอยักษ์นะคะคือจริงๆชอบนายเอกนะแล้วพอได้รับแมสเสจของนายเอกว่าเกลียดยอยักษ์นะคะก็เลยทำให้คือยอยักษ์เนี่ยเป๋ไปเลยพอวันดีนะคะได้มารู้ว่าพระเอกชอบตัวเองนะคะก็คือแบบตกใจนะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็สารภาพไปกับพี่ชายพระเอกว่าคือจริงๆตอนนั้นเขียนข้อความแบบนั้นไปเพราะว่าโกรธยอยักษ์มากนะคะคือไม่ได้เกลียดยอยักษ์นะนายเอกนะคะก็เลยเดินทางไปหาพระเอกที่บ้านนะพอได้เจอกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณหมอวันดีก็สารภาพรักไปเลยว่าตัวเองแบบชอบพระเอกนะคะแล้วก็ขอโทษที่วันนั้นนะคะเขียนข้อความแบบนั้นไปให้ยักษ์
พระเอกนะคะได้ยินก็แบบดีใจมากนะคะก็เข้าไปกอดนายเอกนะแล้วก็สารภาพรักนายเอกเช่นกันหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็ตกลงเป็นแฟนกันเวลาผ่านไปนะคะคนทั้งคู่ก็คือแบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมานะคะอาจจะมีแบบเรื่องทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะแต่คนทั้งคู่ก็คือสามารถปรับความเข้าใจกันได้เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะพระเอกก็คือเตรียมตัวนะคะเข้าไปชิงแชมป์โลกนะคะก็เข้าไปแข่งหลายรายการนะคะก็คือชนะมาเรื่อยๆจนสุดท้ายตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสชิงแชมป์โลกในระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะพระเอกก็คือถูกคู่ต่อสู้นะคะเล่นงานโดนสกัดขานะคะแล้วก็แบบคือโดนต่อยนะคะจนแบบเกือบที่จะแบบแพ้น็อกไปพี่ชายพระเอกนะคะเห็นท่าว่าพระเอกเหมือนจะไม่ไหวนะคะก็เลยสร้างจัดฉากขึ้นมานะคะทำให้ยอยักษ์คือโมโหนะคะสุดท้ายจะได้แบบมีพลังเข้าไปชกคู่ต่อสู้นะคะดังนั้นนะคะคุณหมอวันดีนะคะก็เลยร่วมมือกับพี่ชายนะคะของพระเอกบอกพระเอกไปว่าถ้ายอยักษ์นะคะแพ้การแข่งขันครั้งนี้นะคะเขาว่าแบบจะเลิกเป็นแฟนกับยอยักษ์และแผนการของพี่ชายพระเอกนะคะก็คือแบบสำเร็จนะคะคือยอยักษ์โกรธมากนะคะก็เลยมีพลังนะคะแบบไปแบบต่อยนะคะคู่ต่อสู้นะคะจนแบบแพ้น็อกไปและสุดท้ายนะคะพระเอกก็คือได้ขึ้นเป็นแชมป์โลกหลังจากขึ้นเป็นแชมป์โลกนะคะยอยักษ์ก็คือแบบไปซื้อบ้านหลังหนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้นายเอกย้ายมาอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็คืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทำทุกวันนะคะให้เป็นวันดีๆและนั่นนะคะก็คือฉากจบนะคะของนิยายวายเรื่องวันดีวิทยานะคะโดยนักเขียนณัฐกรเรื่องนี้นะคะจะมีตอนพิเศษทั้งหมด5ตอนนะคะซึ่งแบบน่ารักมากจะเป็นแบบพี่ดีนะคะแบบอ่านนิยายแล้วก็มโนนะคะว่าตัวละครหลักเป็นตัวเองนะคะกับยอยักษ์นะคะรวมถึงก็จะมีฉากที่แบบคุณหมอวันดีพยายามจะเป็นนักเขียนนะคะแนวโอเมก้าเวิร์สนะคะแล้วก็แบบมโนนะคะว่าตัวเองกับยอยักษ์นะคะเป็นคู่หลักในแบบนิยายโดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือแบบน่ารักมากนะคะเป็นแนวคอมเมดี้นะคะอ่านแบบฟินๆนะคะส่วนตัวก็คือชอบคาแรคเตอร์พี่ดีนะคะเพราะว่าแบบชอบความมโนของนายเอกโดยเฉพาะตอนพิเศษอ่านแล้วรู้สึกสนุกมากเลยยังไงนะคะวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย